เราก็จะแบบว่าไหนลองเรียกเราแบบนี้สิอะไรอย่างเงี้ยใช่เรียกว่าอะไรมีเรียกแบบว่าอากงมันรู้สึกว่าเหมือนเราว่างอ่ะเหมือนไอ้เครื่องเนี้ยมันทำหน้าที่แทนเราทุกอย่างหมดแล้วดีกว่าด้วยอ่ะมาทำอะไรพี่มิวเนี่ยตี2แล้วแต่พอเข้าไปเอาหน้าจมูกชนกันปุ๊บอ่ะมันแบบมันปี๊ดขึ้นมาเลยอ่ะแล้วจังหวะนั้นคือมันต้องจูบแล้วไงแล้วก็เห็นแดนเซอร์เต้นเราก็รู้สึกแปลกๆกับตัวเองอ่ะแล้วมันก็เหมือนกับเฮ้ยทำไมมันฮาร์ดขึ้นมาวะเดี๋ยวจะรู้เลยเป็นใครแล้วทีนี้มันเดี๋ยวไม่ได้แล้วจินตลาไม่ใช่อย่าเดาว่าไม่เอาHello and welcome to I Can Teach เย้ตั้งรับไม่ทันเลยเมื่อกี้คุณเอียงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอียงสวัสดีครับเอียงที่มาจากคำว่าเลี้ยงพยายามจะอธิบายคนให้เรียกอย่างนี้จะง่ายๆบางคนชอบแบบเคียงมั่งเอียงมั่งถ้าจะพูดชื่อผมมาให้พูดคำว่าเหมือนเลี้ยงให้เป็นมันฉันจะเลี้ยงข้าวคุณแต่เป็นเลี้ยงแล้วก็เอียงมีความแปลว่าอะไรไหมมีเป็นภาษาจีนครับแปลว่าพระอาทิตย์จริงๆมันคือคำว่าเหล่งเอียงชื่อเต็มๆคือเหล่งเอียงเหล่งก็คือเล้งมังกรเอียงคือพระอาทิตย์คือพระอาทิตย์ดวงใหญ่เพราะว่าเป็นหลานคนโตของที่บ้านเห็นว่ายูเคยไปอยู่กรมทหารมาใช่แล้วในนั้นยูไปเจอจุดที่พิเศษจุดของตอนเวลาผมไปเกณฑ์ทหารเนี่ยก็ไปอยู่ประมาณ6 เดือนนะแล้วก็เวลาอาบน้ำเนี่ยจะอาบรวมกันแล้วเวลาอาบรวมกันน่ะทุกคนก็ต้องแก้ผ้าพร้อมกันซึ่งในชีวิตอ่ะเราก็เคยจะอาบน้ำคนเดียวใช่ป่ะเราไม่เคยอาบน้ำแบบรวมอย่างนั้นมาก่อนเราก็พยายามหันหน้าเข้ากำแพงเว้ยคนอื่นจะได้ไม่เห็นของเราเนอะว่าเราก็พยายามก้มหน้าก้มตาอาบไปแต่พอเราหันหลังกลับไปปุ๊บอะทุกคนยืนอาบกันแบบชิลมากหันหน้าออกแล้วก็เหมือนแบบคุยกันเรื่องแบบทั่วไประหว่างเป็นยังไงวันแรกก็เริ่มไม่กล้ามองพอแบบหลังวันผ่านไปเริ่มสังเกตไงเราอย่าหันเข้ากำแพงแต่ตาเราไปหรือไปทั้งตัวเราก็ต้องหันกลับมาคุยกับเขาแล้วไงหันกลับมาคุยกับเขาแล้วไงเพราะถ้าเราจะมองเขาเนี่ยเราก็ต้องเหมือนกับโอเพนของเราด้วยบางทีอ่ะเราเคยเห็นตัวของตัวเองใช่ป่ะเราไม่เคยเห็นของคนอื่นนะนี่คือแบบเห็นของทุกคนพร้อมกันแล้วเราก็อ๋อเรามันก็โอเคเหมือนกันนี่หว่าเราก็แบบอยู่ในแบบว่าตรงกลางมาตรฐานอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีบางคนที่แบบว่าเขาผ่านอะไรมาเงี้ยคือเขาไปฉีดฝังมุกฝังอะไรอย่างเงี้ยครับผ่าเบ้นอะไรเงี้ยคือผมเห็นทุกอย่างอะในกรมทหารนะที่เขาแบบทำกันมามันอาบกันกี่คนก่อนถึงจะได้เห็นนะโอ้ยอาบกันเต็มเลยครับ30 คนอย่างนั้นน่ะแล้วมันเล่นของยังไงอะเล่นของคืออะไรอะมันใหญ่มากมันใหญ่จริงๆดิช่ามันใหญ่มากเลยมันใหญ่เป็นกระป๋องโค้กอย่างนั้นเลยกระป๋องโค้กเขาทำอะไรมาคือเขาฉีดใช่แล้วผมก็ไปถามเขาว่าแบบว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยอ๋อผมฉีดมาครับอะไรอย่างเงี้ยเขาดูพูดแล้วรู้สึกแบบดีใจเสียใจเขาดีใจเขาภูมิใจที่เราไปถามเขาแต่ผมก็รักษามารยาทนะผมก็บอกว่าอันนี้รักษาแล้วนะแล้วคุณถามยังไงพี่ครับพี่มันเราก็บอกว่านายทำไมของนายมันแบบว่ามันอลังการจังวะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกผมไปฉีดมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพอฝึกหนักๆมันมีอาการอะไรไหมบอกว่าถ้าวิ่งหนักๆมันก็จะอาจจะมีปวดบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเหมือนแบบเลือดใช่ครับโอ้ my lord แล้วหลังจากนั้นอ่ะเวลาวิ่งตอนเช้าอ่ะผมไม่มองหาใครเลยเว้ยมองหาไอ้นี่คนเดียวเลยว่าจะทำง่ายไงวะเวลาใครวิ่งแบบนึกออกว่าแต่มันก็เป็นเรื่องตลกแหละครับก็โอเคเคยไปได้ไปคุยกับคนพวกนี้ไหมว่าพอเขามีเซ็กยังไงอะเคยเขาบอกผู้หญิงชอบกระป๋องโค้กเนี่ยนะผมก็ไม่รู้เขาพูดความจริงหรือเปล่านะเขาก็คงไม่โกหกแล้วเขาดูภูมิใจอะเขาภูมิใจแล้วเขาบอกว่าเนี่ยแฟนเขาชอบเหมือนกับฝึกไปได้2-3 อาทิตย์เนี่ยเขาก็เริ่มต้องไปหาพยาบาลบ่อยเพราะเขามีปัญหากันตรงนี้เพราะว่าคนเราอะถ้ามันอยู่เฉยๆก็ไม่เป็นไรนึกออกป่ะแต่นี่มันต้องฝึกทั้งวันออกไปเจอแดดสกปรกอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็คงจะมีปัญหากับอะไรตรงนั้นนะซึ่งผมก็ไม่ได้ไปถามต่อแล้วเพราะว่ากลัวเขาจะโชว์ให้ดูอีกไงเข้าใจว่าอยากจะขยายแต่นี่ฉันแนะนำว่าไปหาหมอที่มีความรู้ดีกว่าเพราะว่ามันอาจจะส่งผลกลับมาบางทีเราฉีดเองหรือไปแบบว่าหมอผีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าไม่ได้แบบมีความโปรเฟชชั่นอลอ่ะมันทำให้จุดเน่าได้เราเคยคิดสักโมเมนต์หนึ่งไหมว่าเราอยากจะไปทำเหรอไม่เคยเลยไม่เพราะรู้สึกว่ามันน่าจะใช้ชีวิตลำบากอ่ะแค่จังหวะจะเริ่มอ่ะจะฉีดอ่ะเราก็เสียวแล้ววะ Fun fact ทำไมยุคกรีกจู่เล็กถึงว่าดีสมัยนี้การมีเจ้าโลกใหญ่
ถือเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของเหล่าผู้ชายหลายคนแต่กลับกันที่ใน400 ปีก่อนคริสตกาลการมีอวัยวะเพศชายที่ใหญ่นั้นเป็นลักษณะของสันดานดิบความป่าเถื่อนไร้ซึ่งอารยะไม่ใช่สิ่งที่น่ายกย่องแต่อย่างใดซ้ำยังโดนดูถูกอีกต่างหากเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงเห็นรูปปั้นเทพกีบผู้ชายมีอวัยวะเพศเล็กซึ่งเป็นลักษณะแบบนี้แค่ในเทพองค์ที่มีความสามารถมีคุณงามความดีที่น่านับถือเท่านั้นในขณะที่เทพองค์ไหนที่ฉาโฉเรื่องตัณหามีความเลวทรามจะมีอวัยวะเพศใหญ่โตบางครั้งใหญ่เกือบเท่าลำตัวซึ่งนั่นเป็นลักษณะที่ชาวกรีกชนชั้นสูงประณามสะท้อนให้เห็นว่าในสังคมกรีกยุคนั้นไม่เคยมองว่าอวัยวะเพศชายคือสิ่งที่สามารถเชิดชูความเป็นชายได้เหมือนอย่างวัฒนธรรมอื่นๆค่ะแล้วมี culture shock อะไรอีกไหมในแบบกรมทหารอย่างเงี้ยตอนกลางคืนอ่ะมันก็จะมีบ้างแบบว่าอากาศมันร้อนไงแล้วเราก็อยากจะนอนหลับถูกป่ะทำยังไงดีเราก็เอาแป้งเย็นอะไรเงี้ยมาเราวิ่งไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วก็เอาน้ำแปะตัวแล้วก็เอาแป้งตางูแปะอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนที่เราเข้าไปบางทีเราก็อาจจะได้ยินเสียงแปลกๆบ้างอะไรอ่ะผมก็ไม่รู้บางทีเขาลงมาเข้าห้องน้ำพร้อมกันไงเข้าใจปะคือแบบ1 กองร้อยอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบบุคลิกออกไปทางแบบสาวประเภท2นิดนึงอะไรเงี้ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะอะไรเงี้ยก็บางทีก็มันเป็นเสียงหรือเสียงแบบหลังมากกว่าแบบหลังมากกว่าใช่ oral sex แล้วเราไม่มีความอยากเราอยู่ในนั้นเราทำยังไงคือตอนแรกอ่ะก็อยากจะชะโงกหน้าขึ้นไปดูเหมือนกันก็มีความเสือกประมาณนะก็มีความเสือกเหมือนกันคนอื่นแล้วตอนนี้ก็มีความอยากรู้แต่คือพอคิดดูแล้วอ่ะมันอาจจะไม่ใช่แบบคนที่อยู่แรงเดียวกับเราก็ได้ไงถ้าเขาเป็นไฮเออร์แรงกว่าเราอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาดิสมมติเราไปแบบเจอแบบผู้พันรุ่นไม่ใช่ผู้พันหรอกเพราะเขาไม่ทำอะไรตรงนั้นหรอกแต่ว่าอาจจะแบบรุ่นพี่ที่มันเป็นแบบผู้คุมเราอยู่อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะไม่อยากให้ความลับถูกเปิดเผยใช่ป่ะเราก็เลยคิดเหมือนในหนังอะแล้วก็เลยแบบไม่เอาดีกว่าเราก็เลยเดินกลับไปปกติดีกว่าอะไรเงี้ยการอยู่ในนั้นนานๆแล้วตัวเราอ่ะก็เป็นคนมนุษย์คนหนึ่งที่มีอารมณ์เราจัดการกับอารมณ์เรายังไงตอนอยู่ในกรมทหารก็ต้องช่วยตัวเองในห้องน้ำใช่แล้วไม่กลัวว่ามีคนจะมาคันชะเง้อของเราหรืออาบน้ำไม่ได้อยู่แล้วถูกป่ะเพราะอาบน้ำอาบด้วยกันมันจะไม่สามารถหันไปคนเดียวแล้วอยู่คนเดียวได้อะไรเงี้ยมันก็จะแบบทุเรศถูกป่ะเพื่อนขอโทษทีผมนึงขอเวลามันก็ต้องให้จังหวะแบบว่าสมมุติฝึกอยู่ครูครับขอไปเข้าห้องน้ำครับทุกคนมันก็จะแบบคือเราก็ไม่รู้มันไปเข้าจริงๆหรือมันเข้าไปทำอะไรนึกออกป่ะเพราะว่าจังหวะที่แบบไปเข้าห้องน้ำระหว่างวันเนี่ยคือจังหวะที่มันแบบแอบไปทำได้อะไรเงี้ยคิดว่ามันฝึก discipline ได้จริงๆไงนี่ฉันอยากรู้มากครับมากๆใช่บางอย่างแบบมันทำให้เราลดอีโก้เราลงมาเราอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยอุ๊ยใครก็แบบอาจจะรู้จักเรานะทุกคนก็ please เราแบบนู่นนี่นั่นแต่พอเข้าไปอยู่ข้างในอ่ะทุกคนเท่ากันหมดเลยอ่ะเขา treat เราเหมือนแบบเราไม่ได้เคยเป็นอะไรมาก่อนเลยอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้เราทุกคนแม่งเท่ากันเนาะทุกคนเป็นเพื่อนกันผมก็เป็นเพื่อนกับแบบบางคนทำงานแบบกรีดยางอยู่อะไรเงี้ยผมก็แบบคุยกันพี่ตื่นกี่โมงอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับได้มิตรภาพที่เราอาจจะไม่ได้มาเจอในชีวิตจริงง่ายๆอะไรเงี้ยอันนี้อยู่ไปเพราะอยู่จับใบใช่ไหมใช่ไอสมัครคือถ้าสมัครเหรอคือสมัครอะมันจะได้ลดลงอีกกึ่งนึง6 เดือนเข้าใจแต่ว่าถ้าจับโดนอะไปปีนึงมันก็นึกออกป่ะเราก็6 เดือนก็เหมือนไปโวเคชั่นป่ะอะไรอย่างเงี้ยเห็นว่ายูมีอารมณ์กับการดู MV ลูกทุ่งอันนี้มันเป็นเรื่องราวแบบว่าการที่เรารู้สึกว่าเรามีอารมณ์กับเพศตรงข้ามแบบนั้นนะครั้งแรกในชีวิตคือการได้ดูทีวีแล้วก็ดู MV เพลงลูกทุ่งเพลงหนึ่งแล้วก็เห็นแดนเซอร์เต้นเราก็รู้สึกแปลกๆกับตัวเองอะแล้วมันก็เหมือนกับเฮ้ยทำไมมันฮาร์ดขึ้นมาวะแดนเซอร์เขาทำอะไรในนั้นน่ะเขาก็แค่เต้นปกตินั่นแหละก็คือใส่นุ่งสั้นแบบปกติเต้นใช่ประมาณเนี้ยเราก็แปลกอีกวันหนึ่งอะเราก็พยายามมานั่งเวลาเดิมเพื่อดู MV อีกเว้ยทุกวันนี้ได้เจอเขาอย่างนักแดนเซอร์คนนั้นไม่มีโอกาสได้เจอแล้วก็ไม่อยากเจอด้วย เพราะว่ายังไอ้นี่ไม่ได้เลยครับเอาจริงๆเขาจะอายุ40แล้วนะป่านนี้โอ้เขาไปก่อนนั้นก่อนอันอีกผมจำเพลงวันนั้นได้ทุกอย่างภาพร้องเพลงมาสัก2 วิได้ไหมไม่ผิดลิขสิทธิ์เดี๋ยวจะรู้เลยเป็นใครแล้วทีนี้มันเดี๋ยวไม่ได้แล้วจินตลาไม่ใช่อย่าเดาว่าไม่เอาเป็นนักแสดงไม่ต้องตอบว่าใช่หรือไม่แค่ดูหน้าเฉยๆไม่เดี๋ยวถ้ามันไปเจอกันวันหลังอ่ะอภาพรไม่ใช่พี่หายเนี่ยดาวมายุรีใช่ไม่ต้องบอกทำไมไม่ต้องบอกเหรอดาวมายุรีคือไอ้สุดท้ายก็ต้องบอกอยู่ดีเนี่ยไม่เคยเจอเขานะแต่หลังจากนี้ก็คือชิบหายไม่เขาก็จะเชื่อว่าเขาดีใจเพราะเขาเต้นเก่งใช่โอเคไม่ปฏิเสธอะไรเลยค่ะถ้าเกิดดู MV แล้วตั้งได้ผู้ชายจริงๆแล้วอะเกิดอารมณ์ง่ายไหมเจอเห็นอะไรนิดหน่อยก็ขึ้นได้เลยเหรอจริงๆผมว่าบางคนมันมีจุดทิกเกอร์ไม่เหมือนกันไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนแบบนมเป็นก้นก็ได้นะอาจจะแค่แบบจังหวะสมมติติช่าแบบเสยผมเลยเห็นแบบต้นคออะไรเงี้ยนึกออกปะไม่ใช่หรอกว่านึกว่าเวลาผู้หญิงทำแอคชั่นอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันดูเซ็กซี่อ่ะมันทำให้เราแบบติ้งเลยเหรอ
จิตใจมันจะมีสำหรับผมไม่ใช่การที่เห็นอะไรที่เหมือนแบบบ๊อบแบมอะเห็นว่ายูได้กลิ่นสาบผู้ชายเยอะหรือกลิ่นสาบผู้ชายมีอะไรเรื่องนี้อธิบายหน่อยเคยเล่นละครที่แบบต้องเป็นชายอยู่ทีนึงคือเล่นกับพี่ก๊อฟอนุวัฒน์แล้วเราอ่ะก็เชื่อมาตลอดว่าการที่เราจูบผู้ชายกับจูบผู้หญิงมันก็เหมือนกันแหละถ้าเราหลับตาปุ๊บอ่ะมันไม่เป็นไรมันปากมันจะรู้สึกเหมือนกันใช่แต่วันที่ต้องทำจริงๆอ่ะแล้วต้องไปจูบผู้ชายจริงๆอ่ะวันนั้นอ่ะพี่ก๊อฟเป็นคนสะอาดแล้วก็ตัวหอมมากนะแต่พอเข้าไปใกล้ๆปุ๊บอ่ะมันมีกลิ่นผู้ชายเว้ย กลิ่นผู้ชายคือเหมือนกับเฮ้ยคือถ้าอยู่ระหว่างเนี้ยไม่ได้กลิ่นนะแต่พอเข้าไปเอาหน้าจมูกชนกันปุ๊บอะมันแบบมันปี๊ดขึ้นมาเลยอะแล้วจังหวะนั้นคือมันต้องจูบแล้วไงแล้วก็เลยต้องแบบจูบไปด้วยความรู้สึกแบบนั้นน่ะแล้วเราก็กูไม่เอาอีกแล้วคือมันรุนแรงมากเลยอะไรอย่างเงี้ยคือกลิ่นกับความรู้สึกทางเพศอะโคตรมีอิทธิพลแต่คนไม่ชอบนับมันมองอธิบายไม่ค่อยได้อะเพราะว่าขนาดการเลือกคู่อะคนเลือกด้วยกลิ่นด้วยนะหรอใช่ตัวฉันเองนะขนาดเจอผู้ชายเหมือนกับหล่อเหมือนกันแต่คนนึงกลิ่นดีกว่าชอบคนกลิ่นดีกว่ามันเป็นเหมือนกับบางอย่างที่แบบอธิบายไม่ได้อะแต่ดึงดูดกับกลิ่นนี้ฉันสามารถอยู่กับตรงนี้ได้นานๆอะไรอย่างเงี้ยนะเข้าใจเรื่องที่แบบ18บวกที่สุดหรือความแบบทาเลนต์เนี่ยโรงเรียนชายล้วนคือได้ยินมาเยอะมากมัน18บวกแค่ไหนในโรงเรียนชายล้วนมันจะเป็นหนังโป๊ที่เขาไลฟ์ใส่แผ่นซีดีกันนะคือฮิตมากในหมู่นักเรียนชายอ่ะคือทุกวันอ่ะมันจะไม่แจกกันเลยเว้ยตอนเช้าแบบมีรหัสนะอันนี้ลองดูรหัสอะไรอ่ะรหัสแบบว่าหนังญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอันนี้ดูยังแลกกันอะไรอย่างเงี้ยหมกมุ่นมากมปลายอ่ะผมบอกเลยคือวันแบบกลับบ้านไปกูจะดูเรื่องไหนดีวะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเอามาแบ่งแจกกันบางคนไอ้มาเป็นแบบเป็นตั้งมาแจกเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็มีชีวิตของเราอ่ะสไตล์เซ็กเราเป็นยังไงเหมือนหนังโป๊เราดูไหมมีเป็นวูบมากกว่าบางทีวูบคืออะไรวะบางทีเราทำไปอย่างงี้ใช่ป่ะเราก็มีแวบถึงเรื่องที่เราดูมาอะไรเงี้ยเราก็สวมจิตวิญญาณไปสักแบบนาทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ว่าเราก็มีเซ็กแบบปกติแหละมีเซ็กแบบปกติแหละใช่เคยเล่นเป็นพล็อตสักครั้งไหมไม่ได้มีแบบวางแผนจริงจังขนาดนั้นว่ะแต่มันไปเองหรือแต่ว่าพอสมมติไปถึงตรงกลางแล้วอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าไหนลองเรียกเราแบบนี้สิอะไรอย่างเงี้ยใช่เรียกว่าอะไรมีเรียกแบบว่าอากงไม่ใช่อากงเร็วๆหน่อยแบบมึงอะไรอย่างเงี้ยชอบเหรอพอบอกว่ามึงกูอีแล้วแบดหน่อยอ่ะใช่บางทีต้องการความหยาบคายนิดไงตอนยูมีเซ็กส์เคยรีพอร์ตกลับมาว่ารู้สึกเหมือนว่างงานการมีเซ็กส์แล้วรู้สึกว่าว่างงานมันเป็นยังไงบางทีอาจจะแบบว่าเราไปต่างถิ่นเนาะแบบบ้านผู้หญิงอะไรเงี้ยเราต่างถิ่นโอ้โหผู้สกายแล้วเขาไปไหนไปบ้านผู้หญิงโอ้โหอาจจะไม่ได้แบบอยู่ในที่ของเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็มีของเล่นอะไรของเขาที่เขาอยากจะใช้ซึ่งเขาก็อยากจะให้เราแบบว่าเป็นคนช่วยใช้ด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าเหมือนเราว่างอ่ะเหมือนไอ้เครื่องเนี้ยมันทำหน้าที่แทนเราทุกอย่างหมดแล้วดีกว่าด้วยอ่ะมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ยตีสองแล้วผู้ชายหลายคนมีปัญหาเสร็จก่อนผู้หญิงเข้าใจแล้วมันอาจจะเป็นเวนึงที่ผู้หญิงบางทีมันเสร็จช้าจริงอ่ะผู้หญิงบางคนใช้เวลา30นาทีหรือมากกว่านั้นน่ะก็เลยใช้ตัวนี้มาช่วยนิดนึงแล้วก็เอาเองด้วยอะไรเงี้ยมันจะได้ช่วยแต่ว่าส่วนตัวเราแล้วเรารู้สึกว่าเราเอนจอยกับการเป็นของเราเองใช่ของเราเองความสัมพันธ์การมีแฟนตั้งแต่อยู่ RS กับปัจจุบันมันแตกต่างกันยังไงเป็นยังไงผมว่าสมัยเนี้ยคนที่เป็นอยู่ในจอทีวีเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นดาราเนี่ยการที่มีแฟนอย่างเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีอ่ะทุกคนซัพพอร์ตบางทีมีแฟนคลับเป็นคู่แต่เราย้อนกลับไปสมัยที่เราเป็นนักร้องอยู่ RS อะเราว่าการที่แบบเราประกาศตัวว่าเรามีแฟนหรือว่าคุยกับใครหรืออะไรเงี้ยมันดูเป็นเรื่องใหญ่มากเลยอะผมรู้สึกว่าแต่ก่อนอะถ้าผมคุยกับใครหรือมีแฟนอะผมจะปิดไม่บอกใครเลยกลายเป็นว่าเหมือนกลัวว่าคนจะรู้คนที่ RS หรือว่าใครจะรู้อะไรเงี้ยซึ่งบางทีณวันนี้ก็ยังรู้สึกว่าโคตรใจร้ายกับคนนั้นเลยเพราะว่าบางคนมาถามแบบซึ่งหน้าเลยนะแบบเดินมาด้วยกันอย่างเงี้ยแฟนหรือเปล่าเราบอกไม่ใช่อ่ะใช่ป่ะเราพูดไปเราก็รู้สึกเฟลเว้ยแต่เขาเข้าใจใช่ไหมบริบทเราตอนนั้นอ่ะใช่แต่ว่าเรารู้สึกเฟลไปเองแล้วเราก็รู้สึกว่าสังคมมันน่าจะเปลี่ยนไปมากกว่านี้คือสมัยก่อนมันไม่ได้จริงนะเขาแฟนคลับรู้ว่ามีแฟนหรืออะไรเงี้ยมันจะมีความแบบเหมือนเขาแอนตี้เราเหมือนเขาโกรธเราอ่ะบางทีอ่ะแต่ก่อนอ่ะพอมีแฟนปุ๊บอ่ะงานบางงานอ่ะมันโดนดรอปไปเลยนะเว้ยหนทางข้างหน้ามันจะไม่ค่อยสดใสแล้วอะแต่ณวันนี้ผมว่ามันค่อนข้างที่จะเปิดมากขึ้นใช่เปิดมากขึ้นแล้วก็เปลี่ยนไปมากขึ้นเห็นว่าเคยมีมรสุมที่ใหญ่มากในชีวิตอกหักจริงๆคนเราผู้ชายไม่จะดูตอนแรกแบบมรสุมใหญ่แล้วตอบแบบอกหักคือความทุเรศคือมันเริ่มจากอกหักก่อนเว้ยพออกหักปุ๊บเราก็เหมือนกับว่าอยากจะประชดชีวิตตัวเองอะประชดด้วยเหรอใช่คือการที่เข้าไปในกรมอะ
เป็นทหารอ่ะมันคือการอยากเอาตัวเองไปลำบากเว้ยอยากให้เธอเห็นว่ากูอะลำบากกูสู้นะเว้ยอะไรก็ไม่รู้อะมันอยู่ในหัวของเด็กผู้ชายคนนั้นอะไปบวชด้วยช่วงนั้นอะคือทำทุกอย่างเลยแต่หลังจากที่บ้าไปแล้วประมาณแบบเกือบปีอะพอกลับมาหาไม่มีงานเลยคือทุกคนก็ลืมเราไปด้วยนอกจากแฟนเก่าลืมไปแล้วทุกคนก็เลยเหมือนลืมทุกคนก็ต้องมาบิ้วใหม่ว่าอ๋อเอียงมันกลับมาแล้วนะมันพร้อมรับงานแล้วนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เป็นความรู้สึกที่แบบก็ผ่านมาได้นะแต่ตอนนั้นก็เฟลมากนะครับเพราะว่าเหมือนกับตั้งใจไว้แบบหนึ่งแล้วมันเป็นอีกแบบหนึ่งเลยโชคดีที่ว่าระหว่างที่เราหายไปอ่ะความอีโก้อ่ะของเรามันลดลงด้วยเหมือนกับพอเราไปอยู่คนเดียวปุ๊บเราห่างจากสิ่งที่มันแบบทุกคนที่เขายกเราอย่างงี้ใช่ป่ะเราก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้วมันก็เราก็เป็นคนธรรมดาได้นี่หว่าเราก็ใช้ชีวิตปกติเป็นอาหารไปบวชมาอะไรเงี้ยมันก็มีความ humble ขึ้นตั้งแต่ก่อนกับตอนนี้รู้สึกว่าเซ็กส์ไดรฟ์ของเรามันลดลงด้วยปะมากขนาดไหนกี่เปอร์เซ็นต์ได้แต่ก่อนถ้าออกไปตอนกลางคืนแล้วมีแอลกอฮอล์คืนนั้นต้องจบถูกป่ะโอ้ว้าวโอเคสมัยนี้ก็คือแบบว่าชิลๆเราสามารถอยู่ได้คนเดียวไม่ต้องมีเซ็กเป็นเดือนๆก็ได้เป็นเดือนคือมันง่ายแค่ไหนสำหรับคนหน้าตาแบบเราอย่างเงี้ยหน้าตาดีแบบเนี้ยคือรู้สึกมันง่ายไหมกับการได้ผู้หญิงจริงๆแต่ก่อนง่ายนะจริงๆรู้สึกง่ายแล้วก็รู้สึกเราเหมือนแบบไปหลอกเขาด้วยแต่ก่อนเราก็แบบอาจจะมักง่ายด้วยแหละแล้วก็แบบชอบมากเลยขอทำเป็นเสมือนว่าเราจะสารต่อยาวๆนึกออกป่ะแต่จริงๆแล้วมันแค่จังหวะตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากรู้ว่าจริงไหมคือผู้ชายอะถ้าเกิดสมมติมันเห็นอะไรแล้วมันชอบแล้วอะแล้วอยากได้มากแล้วมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับแทบจะแบบว่าหลงรักอะแล้วแต่โมเมนต์ที่มันมีเสร็จแล้วอะเหมือนกับมันหลั่งออกไปแล้วมึงจะรู้จริงว่าฉันไม่ได้ชอบเธอขนาดนั้นแล้วบางคนถ้าเกิดหลั่งออกไปแล้วยังชอบเขาอยู่แปลว่าฉันชอบเธอเราเป็นทุกครั้งเลยว่ะ ไม่เว้ยคือเรารู้สึกว่าทุกครั้งที่แบบฟินิชแล้วอะแม่งจะรู้สึกว่าเรียลิตี้มันกระแทกเข้ามา ปัญหาแม่งแล้วกูจะเคลียร์ยังไงวะเนี่ยแล้วนึกออกป่ะคือผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เหมือนแบบอยากมีความสัมพันธ์ขนาดนั้นน่ะแต่ก่อนนะแต่ก่อนนะมันก็จะรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยแฮปปี้กับพฤติกรรมสมัยก่อนเท่าไหร่อะไรเป็นจุดที่ทำให้เราอยากดูแลตั้งใจดูแลสุขภาพของเราร่างกายของเราบ้านผมเป็นทรงผอมหมดเลยแล้วเป็นทรงแบบทรงตะเกียบอ่ะคนจีนทรงตะเกียบหมดเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราไม่ดูแลออกกำลังกายตั้งแต่วันนี้อีกหน่อยถ้าเราแบบอายุเยอะขึ้นนะเราต้องเป็นตะเกียบแน่เลยไม่มีกล้ามเนื้ออะไรแน่เลยเพราะว่าบ้านเป็นคนที่แบบอยู่เฉยๆก็ผอมอ่ะพอเริ่มออกปุ๊บเนี้ยเริ่มมีคนชมไงพอเริ่มมีคนชมก็เลยทำมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยหลังจากออกกำลังกายแล้วอ่ะชีวิตเรื่องความรักอะไรพวกเนี้ยกราฟมันพุ่งขึ้นเลยมันขึ้นเรื่องไหนขึ้นเรื่องเซ็กหรือขึ้นเรื่องแบบว่าความดึงดูดหรือยังไงป๊อปปูล่าด้วยแล้วก็เรื่องเซ็กส์ด้วยรู้สึกว่าแข็งแรงมากขึ้นคิดว่าท่าไหนที่ยากที่สุดในผู้ชายทำแล้วเหนื่อยอะเช่นเฮลิคอปเตอร์ถือว่ายากเพราะมันต้องอย่าให้หลุดแล้วเราค่อยๆไปกันอะไรเงี้ยถ้าต้องอุ้มเขาอะบางทีผู้หญิงอาจตัวเล็กกว่าเราอะไรเงี้ยเราก็ต้องให้เขาขึ้นมาอยู่ในเดฟเดียวกับเราเงี้ยมันก็ต้องมีความแบบใช้แขนอุ้มอะไรเงี้ยด้วยซึ่งท่านี้จะบอกเลยนะถ้าเกิดไม่แข็งแรงหรือว่าถ้าเกิดเหนื่อยให้เอาลงนะใช้กำแพงช่วยได้มันช่วยเอาแบบให้เขาไปพิงกำแพงแปลว่ารู้เยอะนะคะคนนี้ถ้าเกิดปล่อยลง1ผู้หญิงเจ็บแล้ว2จุดหักนะเกิดมันไม่ไหวแล้วมันมีความแบบรูปอย่างเงี้ยแล้วซึ่งพอมันหักมันไม่ใช่กระดูกที่หักนะมันเป็นเหมือนกล้ามเนื้อที่ฉีกนั่นคือหักมันเป็นเหมือนความแบบว่าตอนมันแข็งมันจะมีความเลือดไปอยู่ในกล้ามเนื้อแล้วมันอย่างโอเคอาจจะระวังกระชากฟิลมากหรือว่าตอบเพื่อคำตอบได้เมื่อกี้เราเพิ่งพูดถึงโพสิชันของเซ็กในการพึ่งแต่งพูดง่ายแล้วคำถามต่อไปคืออยากจะบอกอะไรกับคนที่เขาสูญเสียก็ได้กำลังใจกับชีวิตคือคนเราบางทีต้องบอกว่ามันไม่ได้มีช่วงที่ดีตลอดหรือว่าเลวตลอดหรอกบางทีมันก็มีขึ้นมีลงอย่างชีวิตผมอ่ะบางทีมันก็ดีจังเลยเว้ยมีทั้งละครมีทั้งนี่นั่นไปหมดความรักก็ดีไปหมดเลยแต่พอจังหวะที่มันดาวอ่ะมันก็ดาวจริงๆนะดาวจนไม่รู้จะบอกว่าจะกลับขึ้นมายังไงเลยผมเชื่อว่าคนเราถ้าเลือกทางถูกอ่ะสมมติเราขับรถไปใช่ป่ะมันมีทางที่ใช้อารมณ์กับใช้เหตุผลนะถ้าเราใช้เหตุผลเลือกใช้เหตุผลไปเรื่อยๆเลี้ยวถูกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ต้องถึงที่หมายถูกป่ะทำตามที่มันควรจะทำทำตามสิ่งที่มันถูกต้องเดี๋ยวมันก็จะสำเร็จไปเองแหละครับก่อนจากกันไปนะคะฝากผลงานหรืออะไรที่จะมีตอนนี้ติดตามอะไรได้คะก็ฝากติดตามละครแล้วกันนะครับก็มีถ่ายเรื่อยๆตอนนี้ก็มีมอมเป็ดสวรรค์อะไรนะมอมเป็ดสวรรค์อันนี้เธอต้องไปดูเว้ยมันเป็นเหมือนกับว่าชื่อโคตรขำอะละครยูริละครผู้หญิงสมัยร3สมัยแบบย้อนกลับไป100 ปีน่าสนใจใช่แล้วแต่ว่าเราเล่นเป็นแบบมีคู่ชายด้วยเป็นละครแบบ LGBT เลยอย่างเงี้ยก็ติดตามกันได้ครับตลกไหมไม่มีตลกเลยไม่แค่ตัวที่เป็นตัวหลักอ่ะเขาเดินคนคิดเรื่องกูจะด่ากูแล้วคือเขาแค่เดินแบบเดินเหมือนเป็ดคนก็เรียกเขาว่าฉายาเป็นหม่อมเป็ดแค่นั้นเองแน่ใจไม่ใช่คอมเมดี้ไม่ใช่คอมเมดี้
แต่สนุกหม่อมเป็ดสวรรค์โอเคไม่มีวันลืมชื่อนี้ไม่มีวันลืมฝากดูกันด้วยนะคะแล้ว IG หรืออะไรติดตามได้ทางไหนคะ IG TikTok นะครับก็ตอนนี้แต่ก่อนเล่นแต่ IG เพิ่งจะมาเล่น TikTok ได้สัก2 เดือนฝากติดตามหน่อยนะครับก็มีไลฟ์มีอะไรติดตามกันได้เดี๋ยวเราเอาชื่อตรงนี้นะคะฝากไปติดตามด้วยเนาะครับค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณมากเช่นกันครับใครที่ชอบเอพิโซดนี้นะคะก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันนะคะในเรื่องต่างๆกันมาได้เนาะแล้วก็อยู่ใน respectful manner นะคะแล้วก็ฝากแชร์กันเยอะๆด้วยแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามพี่เอียนด้วยนะคะโอเคค่ะ see you next time bye สาวๆเคยเป็นไหมคะตอนเป็นประจำเดือนแล้วใส่ผ้าอนามัยเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะเลอะอับไม่สบายตัวสุดๆเลยค่ะใช่อีกทางเลือกนึงมาแนะนำนะคะนี่คือถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะเป็นถ้วยที่ทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะจะเป็นการพับไปอย่างนี้ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะแล้วมันก็จะเปิดเป็นการรองรับเลือดค่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเจ็บเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยเป็นซิลิโคนนิ่มค่ะพอใช้เสร็จแล้วนะคะเราก็ดึงออกมาเทเลือดทิ้งนะคะแล้วก็ทำความสะอาดค่ะข้อดีของตัว Flow Days นะคะก็คือเป็น reusable ค่ะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาแถมยังลดขยะไปได้เยอะมากเลยค่ะและที่สำคัญนะคะไม่มีกลิ่นเลยค่ะเพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับอากาศหรือว่าแบคทีเรียนะคะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้ตลอดทั้งวันค่ะไม่ว่าคุณจะไปว่ายน้ำเล่นเต้นโยคะอะไรก็แล้วแต่นะคะใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็มั่นใจกับถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะสามารถติดตามโซเชียลมีเดียของเราได้นะคะทาง Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ Flow Days แล้วก็ Line นะคะ @Flow Days เว็บไซต์ค่ะ myflowdays.com Flow Days live with confidence จริงๆเราอายเรื่องดาวมายุรีเว้ยเรากลัว Oh my god แล้วก็พูดเรากลัวเขาแบบเรื่องนี้เรื่องเดียวเหรอจริงๆคือมันเอาจริงๆวันนี้สมมติพี่ดาวเดินเข้ามากูทำหน้าไงอะพี่ดาวไม่ได้เข้ามาเซ็กเมนต์ไม่ใช่คือไม่รู้อ่ะพี่ดาวมายุรีงั้นถ้าฝากเลยนะใครส่งให้พี่ดาวมายุรีดูแล้วถามเขาว่าพี่โอเคไหมพี่โอเคไหมที่มีเด็กชายวันนั้นคนหนึ่งที่เขาเนี่ยมีอารมณ์ให้กับพี่ครั้งแรกเขารู้ว่าตัวเขาต้องการอะไรแล้วในชีวิตผมพยายามแยกคลิปนี้พี่ดาวมายุรีและตัวผมออกจากกันคุณอย่าเอามารวมกันดิคุณอย่าให้มันมาเจอกันได้คือจะชวนเขามาและเขาเหมือนกับว่าก็สนใจแต่เขาบอกเขาไม่มาเราก็โอเคไม่เป็นไรแล้วเขาบอกเขามาได้อยู่เขามาได้เพราะดาวมายุรีคือเพราะฉะนั้นพอระวังสายปุ๊บอะกูควรจะเปิดเผยเรื่องนี้ให้คนรู้เหรอวะไม่เป็นไรเลยเราชื่นชอบเขาเขาไม่ได้ทำอะไรอนาจารที่มันใช่เขาแค่เต้นของเขาแต่เราฟังเองเราช่วยไม่ได้มันคือจุ๊กับสมองมันคนละที่เข้าใจอยู่นั่นแหละช่างแม่ง